ล้วนเทเชือก2 3 4แล้วก็5เองเลยกลับดีครับแบนอย่าให้โดนตามมาแล้ว2เอาสุดท้ายเรียบร้อยเราต้องว่าต้องแบนได้ไหมครับเรื่องนั้นก็ตามโดนเลยจิตชนะอีกน้องจะกลับแล้วเหรอกินอาหารกินอาหารโอ้ยตัวใหญ่นี่นะตัวใหญ่ใครด้านหลังตัวเดียวเหรอคะ